ท่านครับกลับมาพบกับคลิปนะหน่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดเป็นน้ำยาซักผ้านะครับผมเป็นขวดเอสเซนต์นะครับผมเป็นขวด1,900 มิลลิลิตรครับเกือบ2 ลิตรนะครับผมเป็นขวดมีหูหิ้วทรงสูงนะครับโอเคครับจะทำเป็นลักษณะของแจกันใส่ดอกไม้ครับรูปทรงต่างๆโอเคติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับ